ใบตอง Little Duck Present Warner Brothers Studio Tour โตเกียว Quaffle is released and the game begins! ทุกคนคะตอนนี้ใบตองมาถึงสตูแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะคะ เมื่อกี้ฝนตกใบตองตัวเปียกหมดเลยค่ะ แต่ก็รีบวิ่งเข้ามาได้ เดี๋ยวจะรีบเข้าไปดูในด้านในนี้นะคะว่ามันจะมีอะไรบ้าง สำหรับการเข้าชมภายในสตูดิโอก็จะแบ่งเป็นรอบๆตามบัตรที่เราซื้อนะคะ ซึ่งจะต้องซื้อบัตรล่วงหน้าและมาให้ตรงตามวันและเวลาที่ระบุไว้ ซึ่งของใบตองก็ซื้อผ่านเว็บไซต์ Warner Brothers Studio Tour Japan โดยตรงค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังรอที่จะผ่านเข้าไปในประตูบานนี้เพื่อเข้าไปในห้องโถงใหญ่ของ Hogwarts เข้ามาแล้วบอกได้เลยว่าเขาทำได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ เหมือนกับในภาพยนตร์เป๊ะเลย บริเวณด้านหน้าห้องโถงใหญ่ก็จะมีหุ่นจำลองของศาสตราจารย์อยู่หลายท่านเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดวนซึ่งเป็นผลงานของโรวิน่า เรเวนคอร์อลังการมากแม่ ที่นี่เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เคลื่อนไหวได้เหมือนกับในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ โดยเราจะต้องมาที่บูธนี้ แล้วทำการสแกน QR Code ที่เราได้รับมาตอนแรก จากนั้นหน้าจอจะนับถอยหลังให้เราไปรอ acting ที่หน้าฉากได้เลยค่ะ ไปเดินเล่นกันต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นรวมของ Gryffindor แล้วก็ไปต่อกันที่ห้องนั่งเล่นรวมของบ้านซิริทิริน หอนอนชายบ้าน Gryffindor ห้องต้องประสงค์จะปรากฏขึ้นเมื่อมีคนต้องการใช้มันเท่านั้น ซึ่งก็เป็นห้องที่กองทัพดัมเบิลดอร์ใช้ในการฝึกซ้อมในการต่อสู้ในแฮร์รี่พอตเตอร์กับภาคีนกฟีนิกซ์สำหรับกิจกรรมต่อมาพวกเราก็จะ acting เป็นกลุ่มคนที่กำลังเชียร์เกมควิดดิชจากในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคหนึ่งซึ่งหลังจากพวกเรา acting กันเสร็จ เขาก็จะตัดต่อให้พวกเราเหมือนกับเข้าไปอยู่ในหนังจริงๆเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ QR Code ที่รับมาในตอนแรกเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นไฟล์ที่เปิดไปตอนต้นคลิปนั่นเอง เราไปเดินเล่นกันต่อที่ห้องทำงานของอัลบัส ดัมเบิลดอร์กันค่ะ
事故ですよ。ハリーの父親ジェームスと一緒です。なんとかしてくれるに違いありません。いい感じです。では皆さんもう一度構えて3、2、1エクスペクトバトルオーナー。やった。 ทุกคนคะหลังจากที่เราเดินทัวร์กันมานะคะ เราก็เจอคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ แล้วเรามาแวะมาที่ร้านอาหารกันเพราะใบตองหิวมาก แล้วใบตองจะกิน 2,800 เยนเลยเหรอ 2,800 เยนนะคะทุกคน อันนี้ใบตองสั่งชามาด้วย อันนี้คือไก่อบ น่ากินไหม ขอชิมแครอทกันนะอร่อยอร่อย หวานจริงไม่แข็ง ไก่อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะทุกคนคะไม่ต้องจะกินดินนะคะ ใช่กระถางต้นไม้ไหมเนี่ยไม่ต้องจะกินแล้วนะ คืออะไรอ่ะ ก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ แต่อร่อยนะฟันดำปี ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่หน้าบ้านซอยพรีเวทนะคะ แล้วเราก็สั่งบัตเตอร์เบียร์มาด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นมากแถมฝนตกด้วยนะทุกคนฝนตกหนักมาก ควันออกจากปากมาเต็มเลย นี่บัตเตอร์เบียร์เราสั่งกันเมื่อกี้ แล้วดีนะคะทุกคนข้างๆก็มีเครื่องทำความอุ่นด้วยนะบัตเตอร์เบียร์อร่อยมาก มันจะซ่าๆหน่อยหวานๆนิดๆอร่อย อร่อยมาก หวานมาก จากนั้นเราก็มาเดินในส่วน outdoor กันต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดานหมากรุกยักษ์จากภาคศิลาอาถรรพ์ ต่อมาก็จะเป็นบ้านของแฮกริดและรถเมล์อัศวินราตรี ซึ่งเป็นยานพาหนะโดยสารฉุกเฉินสำหรับห้องมุดแม่มดพระเนจร ตอนนี้เราก็มาถึงชานชาลาที่9 เศษ 3/4 กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่นักเรียนมาขึ้นรถไฟไปฮอกสวอตส์กันต่อไปขึ้นตรงข้างรถกัน ทุกคนคะตอนนี้ใบตองอยู่ที่ดอกไตรแองเกิลนะคะด้านหลังใบตองก็เป็นร้านขายไม้กายสิทธิ์แล้วก็ข้างๆก็เป็นกรีนยอนเดอร์นะคะธนาคารกินก่อนสุดยอด ส่วนด้านหลังก็จะเป็นนกฮูกถ้าเอาไม้กระทาเวแบบไปจ่อใกล้ๆนกตัวนั้นมันจะมีเสียงออกมาด้วยนะ แต่หนูไม่มีไม้นี่แกเสียงดังสุดยอดมาก แล้วก็มีอันนั้นด้วยเรียกว่าอะไรนะไม้กวาดอันนี้
อันนี้ก็เป็นร้านขายของเล่นอะไรนะฟรอสกับจอร์ดเฟรดกับจอร์ดฟรอสก็มา โอ้ น่ากลัวจัง นี่ก็เป็นคอลเลกชันหน้ากากผู้เสพความตายนะคะ ในโซนนี้ก็จะรวบรวมคอสตูมจากฉากสำคัญต่างๆเอาไว้ หลังจากที่เราเดินจบครบทุกบริเวณโซนทางออกแล้ว ก็จะเดินเจอกับร้านขายของที่ระลึกเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ขนาดใหญ่มหึมาซึ่งต้องบอกเลยว่ามีทุกอย่างแบบครบครันมากๆจริงๆ แฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์เตรียมตัวกระเป๋าฉีกกันได้เลยค่ะ เนี่ยมีนี่ก็หน้าคน วันนี้ใบตองเข้ามารอบบ่ายโมง ออกมาอีกที2 ทุ่มกว่า เหมือนโดนดูดเวลาเลยค่ะ สนุกมากๆ ที่นี่เขาทำถึงจริงๆ จึ้งมากๆ สถานที่แห่งนี้บอกได้เลยว่าแฟนพันธุ์แท้แฮร์รี่พอตเตอร์ห้ามพลาด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องใบตองลิตติ้งดักด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย